6:30นะครับเดี๋ยวดูข้างนอกบรรยากาศยามเช้าของห้วยหมีครับยอดบรรยากาศ 6 โมงเช้าห้วยหมีนะครับฝั่งนี้ไม่มีทะเลหมอกเลยนะมีแต่ฝั่งนู้นนะครับดูกี่องศาเนี่ย13เลยเหรอว่ะเชี่ยยอดมีถึงแล้วเนี่ยดิกไม่ได้รถนั่งเปียกหมดเลยดูดิโอ้ยลืมเก็บหมวกนกเฮ้ยในน้ำอ่ะยอดฝั่งนู้นสวยจริงเฮ้ยมันกำลังไหลบางนี้เว้ยดูดิมันกำลังไหลบางนี้เว้ยเตรียมตัวไปคุลังกาครับตอนนี้ระหว่างรอเก็บเต็นท์ครับดูไงยอดเอ้ยเอาดิเวฟมาทำได้ไอ้เบิร์ดมันเล่นเวฟส่วนใหญ่แต่มาลอง อันนี้4 ทีแต่ลองเวฟนี่เวฟมาได้